ผมได้ฟังเรื่องที่อาคินเล่าแล้วก็ขนลุกไปจนถึงหัวเลยครับไม่เคยคิดเลยว่าบ้านหลังที่ดูธรรมดาสงบและร่มรื่นในยามค่ำคืนจะน่ากลัวมากขนาดนี้ผมอยู่รอจนส่งอาคินเข้าเกตไปแล้วก็ขับรถกลับมาที่บ้านด้วยใจโหวงๆแถมยังมีคำถามมากมายอยู่ในหัวที่อยากจะถามพ่อกับแม่เหลือเกินว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วที่บ้านหลังนั้นมีเรื่องเล่าอะไรแต่ก็รู้ดีว่าพ่อกับแม่ไม่น่าจะเล่าให้ฟังพอพยายามไปถามเพื่อนบ้านคนอื่นๆเขาก็บอกแต่ว่ามันน่ากลัวมาตั้งนานแล้วผีดุมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแต่ไม่ได้รู้ข้อมูลลึกสักเท่าไหร่เวลาผ่านไปประมาณ2 อาทิตย์อาคินก็ติดต่อกลับมาด้วยเสียงสั่นๆของเขาทำให้ผมต้องคุยกับพ่อและแม่อย่างจริงจังอาคินโทรมาเล่าให้ผมฟังว่าตั้งแต่ที่เขากลับไปเขาก็รู้สึกเหมือนว่ามีอะไรบางอย่างติดตามเขาไปตลอดทุกที่และแทบจะทุกเวลาไม่ว่าจะกลางคืนหรือกลางวันเขาเริ่มวิตกกังวลมากขึ้นจนคุยกับใครไม่ค่อยได้แม้แต่ครอบครัวของเขาเองก็ยังคุยกับเขาไม่ได้เพราะเขารู้สึกหวาดกลัวอยู่ตลอดทั้งเงาที่มาให้เห็นเป็นบางครั้งและเสียงแว่วๆที่พูดกับเขาทีแรกเขาคิดว่าเป็นเพราะเครียดจากการทำงานและเจอเรื่องร้ายๆมาแต่พอไปหาหมอแล้วก็ไม่ดีขึ้นตอนนี้เขาโดนพักงานเพราะสติแตกในตอนที่พรีเซนต์งานใหญ่ให้กับบริษัทแล้วเขากับภรรยาก็ประสบอุบัติเหตุตอนนี้ภรรยาของเขาอาการสาหัสมากส่วนตัวเขาเองก็แขนหักเขาถามผมว่ามันเกี่ยวกับบ้านหลังนั้นหรือเปล่าทำไมถึงมีแต่เรื่องร้ายๆเกิดขึ้นกับเขาเรื่องราวทุกอย่างที่อาคินเล่ามามันเป็นเหมือนยิ่งกว่าในหนังหรือในละครซึ่งผมเองก็ไม่รู้ว่าคนเราจะโชคร้ายได้มากที่สุดแค่ไหนแต่ที่อาคินเจอมันก็โหดร้ายมากพอแล้วผมตัดสินใจเล่าเรื่องทุกอย่างให้พ่อกับแม่ฟังทั้งสองคนจึงมีสีหน้าที่ไม่ดีนักโดยเฉพาะแม่มึงก็เล่าให้ลูกมันฟังเองละกันแม่ผมพูดทิ้งท้ายเอาไว้อย่างนั้นก่อนจะลุกเดินหายเข้าไปในบ้านเหลือแต่พ่อที่นั่งอยู่กับผมที่หน้าบ้านโทรบอกให้คุณอาคินเขากลับมาแล้วกันนะพ่อพูดสั้นๆแค่นั้นก่อนจะลุกขึ้นไปสตาร์ทรถมอเตอร์ไซค์แล้วขี่ออกจากบ้านไปในตอนนั้นผมรู้ดีว่าพ่อต้องมีอะไรบางอย่างที่ปกปิดเอาไว้และมันก็เป็นสิ่งที่ทำให้แม่ไม่พอใจหลังจากนั้นแค่2 วันอาคินก็กลับมาที่นี่สภาพของเขาดูต่างไปจากครั้งล่าสุดที่เจอกันมากหน้าของอาคินดูหมองคล้ำตาบวมแขนข้างซ้ายหักและมีผ้าก๊อซพันที่ขาด้วยเพราะถูกเศษกระจกบาดลึกเข้าไปเย็นวันที่อาคินเดินทางมาถึงแม่ผมก็ทำหน้าที่เป็นเจ้าบ้านที่ดีคอยดูแลจัดที่นอนและหาข้าวให้กินและในคืนนั้นอาคินก็ได้รับสายจากโรงพยาบาลที่กรุงเทพว่าภรรยาของเขาเสียชีวิตแล้วเพราะทนพิษบาดแผลไม่ไหวอาคินไม่ได้ร้องไห้แต่เขาก็แสดงอาการเจ็บปวดออกมาอย่างเห็นได้ชัดผมที่เห็นอยู่ตลอดทั้งสงสารทั้งเห็นใจพ่อกับแม่ของผมเองก็รู้สึกไม่ต่างกันมันเป็นคำสาปเป็นอาถรรพ์ที่พ่อเองเป็นคนทำไว้พ่อผมพูดขึ้นก่อนจะนั่งลงแล้ววางแก้วที่ใส่น้ำเมาสีขาวใสให้กับอาคินผมที่นั่งอยู่ไม่ห่างรีบหันไปมองพ่อทันทีเวลาไปทีไรก็ต้องพกไปด้วยเพื่อเจอจะได้ฟาดฟันมันได้พ่อผมพูดพร้อมกับยกมีดพระที่ด้ามพันด้วยผ้าแดงให้อาคินดูพ่อเริ่มเล่าทุกอย่างให้ฟังตั้งแต่ต้นจนจบซึ่งแม่ผมเองก็นั่งอยู่ด้วยไม่ห่างแม่ไม่พูดอะไรไม่เสริมอะไรนั่งฟังอยู่นิ่งๆเหมือนกับว่าเคยฟังเรื่องนี้มาแล้วไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งพอเริ่มเล่าย้อนกลับไปตั้งแต่ที่พ่อของอาคินยังไม่ตายตอนนั้นพ่อของผมเองก็ยังดูหนุ่มอยู่แต่ก็อยู่ในวัยกลางคนแล้วไม่ได้ห่างกับพ่อของอาคินมากผมและอาคินในตอนนั้นก็ยังไม่ได้รู้เรื่องอะไรมากเหมือนกันเพราะยังเป็นเด็กเล็กๆที่นึกถึงแต่ความสนุกเท่านั้นพ
พ่อของอาคินมีธุรกิจส่งออกร่วมกับประเทศเพื่อนบ้านจนมีเงินมาซื้อที่ดินและสร้างบ้านหลังนั้นด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเองก่อนจะแต่งงานมีลูกและพาแม่กับน้องชายของตัวเองมาอยู่ด้วยแต่ถึงอย่างนั้นเงินที่หามาได้ก็มาจากพ่อของอาคินเพียงคนเดียวแม่และน้องชายก็เอาแต่ผลาญเงินไปวันๆเท่านั้นจนทำให้เกิดหนี้สินท่วมตัวสุดท้ายพ่อของอาคินก็ทนไม่ไหวตัดสินใจฆ่าตัวตายโดยที่ตะเปียกหรือพ่อของผมก็อยู่ในเหตุการณ์นั้นด้วยคำพูดสุดท้ายของพ่ออาคินที่บอกกับพ่อของผมก็คือใครที่มันคิดจะอยู่ที่นี่อยู่บนความเหนื่อยยากของกูขอให้มันชิบหายตายตกไปตามๆกันนั่นจึงเป็นเหตุผลที่แม่ของอาคินพาเขาย้ายออกไปแต่ถึงอย่างนั้นย่ากับอาของอาคินก็ไม่ได้เชื่ออะไรมากเลยทำให้มีคนตายในบ้านเพิ่มขึ้นอีกหลังจากนั้นเป็นต้นมาที่บ้านก็มีแค่พ่อของผมที่เข้ามาดูแลให้เท่านั้นแต่ก็ไม่ได้เข้าไปดูแลทุกวันเพียงแต่แวะเวียนไปเช็คสภาพบ้านทำความสะอาดอาทิตย์ละครั้งหรือ2 อาทิตย์ครั้งเท่านั้นโดยที่แม่ของอาคินก็ยังคงจ่ายค่าจ้างให้เป็นรายเดือนอยู่จะเล่าก็เล่าให้หมดแม่ของผมพูดขึ้นหลังจากที่นิ่งเงียบมาตลอดพ่อของผมก็มองหน้าแม่ด้วยสีหน้าที่ไม่ดีนักเหมือนว่าพ่อกำลังรู้สึกผิดท้ายที่สุดแล้วความลับที่พ่อปิดไว้ก็คงจะเป็นความลับไปได้อีกไม่นานเพราะพ่อของผมกับแม่ของอาคินนั้นแอบรักกันและรักกันก่อนที่พ่อของอาคินจะมาแต่งงานกับแม่ของอาคินเสียอีกและพ่อเองก็ยังรักแม่ของอาคินมาจนถึงทุกวันนี้แต่ก็ไม่ใช่ว่าพ่อจะไม่รักแม่ของผมนะครับแต่ความรักที่มีต่อแม่ของอาคินนั้นเป็นรักแรกอย่างที่คนสมัยก่อนเขาชอบเรียกกันก็คือรักเดียวที่จะมีให้แค่คนคนเดียวไปตลอดชีวิตแต่เพราะอยู่ด้วยกันไม่ได้ต่างคนเลยต่างต้องใช้ชีวิตกันต่อไปพ่อผมถึงเสียใจมากเมื่อได้รู้จากอาคินว่าแม่ของเขาเสียแล้วพ่อก็เลยอยากอยู่ใกล้กับน้าบัวเท่าที่จะทำได้ใช่ไหมคำถามของผมทำให้แม่ผมเงยหน้ามองพ่อด้วยดวงตาที่แดงก่ำพ่อของผมหลบสายตาแม่ด้วยความรู้สึกผิดส่วนอาคินเองเขาก็ยกน้ำเมาขึ้นดื่มเอาเมื่อได้รู้เรื่องราวทั้งหมดก็ตอบลูกมันไปสิว่าจริงที่อยากทำอยู่ก็เพราะจะได้ไปดูรูปนางคนเมืองไงแม่ผมพูดจบก็ลุกขึ้นเข้าห้องนอนไปพ่อผมมองตามแม่ที่เดินเข้าห้องไปก่อนจะหันมาคุยกับผมและอาคินต่อว่าในวันพรุ่งนี้ให้ไปที่บ้านหลังนั้นด้วยกันพรุ่งนี้เองไปรับลุงเพิ่มด้วยนะเดี๋ยวพ่อจะพาอาคินเขาไปที่บ้านก่อนผมพยักหน้ารับก่อนจะเอาแก้วออกจากมือของอาคินแล้วเดินไปปิดไฟและเดินออกไปข้างนอกบ้านเพื่อสูบยาสูบซึ่งพ่อก็บอกให้ผมพักผ่อนไปก่อนเลยไม่ต้องห่วงเช้าวันต่อมาผมตื่นแต่เช้าก็ปลุกอาคินที่มีอาการแฮ้งเพราะฤทธิ์น้ำเมาให้ลุกขึ้นเตรียมตัวเพราะมีหลายอย่างจะต้องจัดการผมเองเมื่อจัดการตัวเองเสร็จก็ออกไปรับลุงเพิ่มตามที่พ่อบอกแต่เมื่อไปถึงที่บ้านผมก็ไม่เจออาคินกับพ่อเลยขี่รถมอเตอร์ไซค์กลับมาที่บ้านเพื่อดูว่าพ่อกับอาคินยังอยู่ที่บ้านไหมก็เห็นว่าอาคินนั่งอยู่ที่หน้าบ้านอ้าวตะเปียกล่ะอาคินถามผมทันทีที่เจอกันผมเลยเข้าไปในบ้านเพื่อหยิบมือถือที่ลืมเอาไว้ตอนก่อนที่จะออกไปรับลุงเพิ่มและลองโทรหาพ่อดูแต่พ่อก็ไม่รับสายไม่นานนักลุงเพิ่มก็โทรเข้ามาหาแม่ของผมร้องออกมาด้วยความตกใจแกแขนขาอ่อนแรงทรุดตัวลงนั่งจนผมต้องรีบเข้าไปพยุงแม่มีอะไรแม่เป็นอะไรแม่ผมกรีดร้องออกมาด้วยท่าทางเหมือนจะเป็นจะตายก่อนจะตะโกนออกมาสุดเสียงพ่อมึงตายแล้วพ่อมึงมันตายแล้วพ่อมึงมันตายแล้ว
ผมตกใจเป็นอย่างมากรีบเอาโทรศัพท์มือถือของแม่มาคุยแต่สายตัดไปแล้วผมเลยโทรกลับไปหาลุงเพิ่มก่อนจะรีบออกไปที่บ้านหลังนั้นทันทีโดยให้ป้าปิ่นที่อยู่ข้างบ้านช่วยดูแลแม่ไปก่อนและเมื่อเดินทางไปที่หลังบ้านก็เห็นว่าพ่อของผมผูกคอตายจริงๆผมเข่าอ่อนจนแทบจะยืนไม่ไหวและอาคินเองก็ตกใจไม่แพ้กันมันยืนอยู่ในบ้านกันเต็มไปหมดพ่อเองก็ยืนอยู่ด้วยลุงเพิ่มพูดขึ้นในขณะที่สายตาของแกมองตรงเข้าไปในบ้านเอาให้มันจบวันนี้เดี๋ยวลุงจะโทรเรียกหลานมาช่วยพูดจบแกก็โทรเรียกให้หลานของแกเอาอุปกรณ์ต่างๆมาทันทีผมเองที่ยังตกใจอยู่ก็เริ่มจะรวบรวมสติได้และพยายามจะไปแกะเชือกเอาพ่อลงมามึงจะทำอะไรลุงเพิ่มตะโกนเสียงดังทำให้ผมตกใจจนตกจากเก้าอี้กูจะต้องเผามันไปด้วยกันหรือมึงอยากจะให้พ่อมึงไปแบบไม่สงบเผานี่ลุงต้องเผาบ้านผมเลยเหรออาคินท้วงขึ้นมาก่อนจะพูดห้ามว่าเผาบ้านหลังนั้นไม่ได้มึงอยากให้มันเอาชีวิตมึงไปอยู่ด้วยหรือจะให้กูเผาแค่บ้านมึงอาคินที่ได้ยินอย่างนั้นก็ถอยห่างออกมาทันทีไม่นานลุงเพิ่มแกก็เริ่มท่องคาถาแล้วให้หลานเอาน้ำมันราดไปทั่วบ้านจู่ๆอาการของอาคินก็แปลกไปเขาเริ่มจะพูดคนเดียวและโวยวายไม่อย่ามายุ่งกับกูไม่กูไม่ทำตามที่มึงบอกผมรีบเข้าไปหาอาคินและจับตัวเขาไว้แต่เพราะอาคินใส่เฟือกอยู่จึงทำให้ผมไม่กล้าที่จะจับตัวเขาไว้แน่นเพราะกลัวว่าอาคินจะเจ็บไฟเริ่มลุกขึ้นทันทีที่ลุงเพิ่มแกโยนไม้ขีดลงไปที่น้ำมันยิ่งไฟลุกมากเท่าไหร่อาคินก็ยิ่งดิ้นไปมาหนักขึ้นเรื่อยๆและเขาก็ดิ้นหลุดออกไปได้ทั้งยังวิ่งเข้าไปที่กองเพลิงทันทีผมในตอนนั้นคงเพราะความบ้าและเสียสติจากการสูญเสียเลยทำให้ตัดสินใจเข้าไปดึงตัวอาคินออกมาผมโดนไฟลวกที่แขนและขาเล็กน้อยแต่อาคินนั้นโดนไปเกือบทั้งตัวชาวบ้านที่มามุงดูต่างก็ช่วยกันวิ่งไปตักน้ำและเอามาช่วยกันดับไฟกันอย่างเร่งด่วนแต่บ้าน2 ชั้นหลังใหญ่ริมแม่น้ำนั้นก็มอดไหม้จนแทบจะไม่เหลืออะไรเลยลุงเพิ่มโดนตำรวจเรียกไปคุยในเรื่องที่ทำลายทรัพย์สินของผู้อื่นแต่วัน2 วันแกก็หลุดออกมาได้เพราะไม่มีใครติดใจจะเอาความอะไรและตำรวจแถวนั้นเองก็เชื่อเหมือนกันว่าบ้านหลังนั้นมันผีดุและคงถึงเวลาแล้วที่เรื่องราวน่ากลัวพวกนั้นจะจบลงเสียทีหลังจากที่พ่อผมจากไปแม่ก็พูดน้อยลงและป่วยหนักท้ายที่สุดแม่ก็จากผมไปอีกคนเหลือผมเพียงคนเดียวส่วนอาคินเนื่องจากภรรยาของเขาได้จากไปทำให้ไม่มีใครดูแลผมจึงอาสาที่จะดูแลเขาเองถึงแม้ในใจจะคิดโกรธอยู่บ้างเป็นครั้งคราวที่เรื่องอาถรรพ์และคำสาปแช่งของพ่ออาคินทำให้พ่อของผมต้องตายจากไปด้วยแต่ถึงอย่างนั้นผมก็คิดว่ามันเป็นเรื่องของกรรมอยู่ดีและในช่วงเวลานั้นก็คงจะถึงเวลาแล้วที่ทุกคนจะต้องชดใช้กรรมของตัวเองเมื่อมองดูรอยแผลเป็นที่แขนข้างซ้ายกับขาข้างซ้ายทีไรผมก็จะนึกถึงเรื่องที่เกิดขึ้นอยู่ตลอดอาคินเองจากคนหนุ่มที่เรียนจบสูงก็กลายเป็นคนที่ไม่เต็มร้อยและพูดคนเดียวอยู่บ่อยๆและบ้านผีดุหลังนี้อาจจะไม่ใช่บ้านผีดุเพียงหลังเดียวที่มีอยู่แต่คงจะมีบ้านอีกหลายหลังที่มีเรื่องราวอาถรรพ์และน่ากลัวกว่าที่ผมได้เจอมาซึ่งวันหนึ่งคุณอาจจะมีโอกาสได้สัมผัสกับมันก็ได้